ในโลกที่การเลี้ยงลูกเต็มไปด้วยข้อมูลคำแนะนำและความคาดหวังคำถามสำคัญไม่ใช่แค่เลี้ยงลูกอย่างไรให้เก่งแต่คือเลี้ยงอย่างไรให้ลูกเติบโตอย่างสมดุล Prima Talk วันนี้จะพาคุณถอดรหัสพิมพ์เขียวสุขภาพเด็กยุคใหม่ตั้งแต่ภูมิแพ้พัฒนาการวัคซีนไปจนถึงสมองอารมณ์และการใช้ชีวิตในโลกดิจิทัลเพื่อให้การเติบโตของลูกไม่ใช่เรื่องของการเปรียบเทียบแต่เป็นการออกแบบที่เหมาะสมกับเขามากที่สุดคุณเคยรู้สึกไหมคะว่ายิ่งเรามีข้อมูลมากเท่าไหร่การเลี้ยงลูกก็ยากขึ้นมากเท่านั้นค่ะและนี่คือ Modern Parenting and Kid Health Blueprint นะคะบทเรียนที่พ่อแม่ยุคใหม่ควรรู้นะคะแล้ววันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาค้นพบคำตอบนะคะโดยทีมแพทย์จากศูนย์สุขภาพเด็กนะคะโรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรีในฐานะ Wellness Partner ของทุกครอบครัวค่ะการดูแลสุขภาพเด็กไม่ได้เริ่มต้นจากวันที่เขาป่วยแต่เริ่มตั้งแต่วันที่พ่อแม่เลือกความไว้วางใจปัจจุบันนะคะเด็กไทยเป็นภูมิแพ้เยอะมากๆเลยค่ะหลายครอบครัวนะคะก็มีความกังวลว่าลูกจะต้องทานยาไปตลอดชีวิตนะคะตรงนี้ทางโรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรีมีวิธีการดูแลอย่างไรคะในภาวะปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าเด็กทั่วๆไปโดยที่ไม่มีประวัติเป็นภูมิแพ้ใดๆมาก่อนพบว่าประมาณ 14% ก็จะมีอาการภูมิแพ้ทางจมูกทางเดินหายใจแล้วก็ทางผิวหนังแล้วก็ตาทางสมิติเวชของเราเนี่ยมีหน้าที่ดูแลให้คนไข้เนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิมดูแลกันก่อนสักประวัติตัวร่างกายเป็นกันมานานแค่ไหนแล้วก็หาวิธียืนยันว่าเขาแพ้อะไรเขาจะได้เลี่ยงสิ่งที่เขาเป็นได้การรักษาภูมิแพ้เนี่ยไม่ยากแค่ขอความร่วมมือกับคนไข้แล้วก็ผู้ปกครองรู้ว่าแพ้อะไรก็เลี่ยงสิ่งนั้นตอนอาการเป็นหนักก็พบแพทย์ช่วงสบายดีก็ออกกำลังกายเสริมภูมิคุ้มกันของตัวเองให้แข็งแรงถึงภูมิแพ้จะไม่หายขาดเรารักษาให้ไม่มีอาการได้จะมีคุณภาพชีวิตเหมือนคนปกติคุณหมอกำลังจะบอกกับพวกเราทุกๆคนนะคะว่าจริงๆแล้วพวกเราไม่จำเป็นต้องกลัวภูมิแพ้ถูกต้องไหมคะถูกต้องค่ะเพียงแค่ถ้าเรารู้นะคะเราก็จะวินิจฉัยนะคะหาสาเหตุนะคะเพื่อดูแลรักษาอย่างถูกต้องใช่ค่ะนะคะเมื่อดูแลรักษาอย่างถูกต้องแล้วสิ่งสำคัญก็คืออย่าลืมที่จะเสริมภูมิให้กับตัวเราเองค่ะคุณหมอคะถ้าเราต้องการตรวจหาภูมิแพ้แบบเชิงลึกเลยนะคะปัจจุบันนี้มีการตรวจแบบไหนบ้างคะปกติเวลาเรารับเคสภูมิแพ้มาเนี่ยค่ะเราก็ต้องประเมินว่าเด็กเขาเป็นภูมิแพ้ชนิดที่1จริงหรือเปล่านะคะในปัจจุบันเนี่ยเราแบ่งคนไข้ที่แพ้เนี่ยแบ่งเป็น4กลุ่มส่วนใหญ่จะแพ้ชนิดที่1เขาเรียกว่าแพ้ผ่าน IgE IgE เนี่ยเป็นภูมิคุ้มกันที่ร่างกายเราสร้างขึ้นโดยปกติเนี่ยคนมักจะเข้าใจว่าเมื่อมีภูมิคุ้มกันเราต้องชนะสิ่งที่เขาเข้ามากระทบกับร่างกายเราแต่ภูมิคุ้มกัน IgE เนี่ยมันไม่ทำเช่นนั้นคือยิ่งเยอะยิ่งไม่ดีในขณะที่ภูมิอื่นๆเนี่ยที่เป็นภูมิคุ้มกันเนี่ยยิ่งเยอะยิ่งดีเหมือนเวลาเราฉีดวัคซีนทั่วไปเนี่ยมีเยอะเราก็จะไม่ป่วยแต่ถ้าภูมิแพ้เนี่ยถ้า IgE มันมีเยอะมากมันก็ทำให้เราป่วยทีนี้เราก็จะมีวิธีตรวจจับว่าคนไข้เนี่ยแพ้สารก่อภูมิแพ้พวกนี้หรือไม่นะคะมันก็จะมีตั้งแต่การทำทดสอบทางผิวหนังได้เลยว่าคนไข้เนี่ยแพ้ไรฝุ่นแพ้แมลงสาบแพ้อาหารหรือแพ้สิ่งที่รับเข้ามาในร่างกายเนี่ยโดยการทำผ่านผิวหนังเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเอาสารก่อภูมิแพ้ไปหยดใส่จมูกเอาไปหยดใส่ปอดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะทำให้แปรผลไม่ได้แล้วก็ทำไม่ได้ด้วยเราก็เลยปรับมาทำผ่านทางผิวหนังแทนถ้าคนไข้ไม่ได้ทานยาแก้แพ้มาในระยะเวลาของยาแต่ละตัวมันไม่เท่ากันบางตัวต้องงด3วัน7วัน14วันก็สามารถทำได้เลยนะคะแล้วก็ไม่มีผิวหนังอักเสบบริเวณที่เราจะทำหรือว่าไม่มีผื่นอะไรที่ขึ้นมารบกวนบริเวณที่เราจะทำก็สามารถทำได้เลย
อันนี้เป็นอันที่หนึ่ง ค่ะ นี่อันที่สองเนี่ยถ้าสมมุติว่าคนไข้มาด้วยผื่นหยุดยาไม่ได้เลย หรือว่าคนไข้เป็นภูมิแพ้จมูกหรือว่าหอบหืดอะไรอย่างเงี้ยจำเป็นต้องใช้ยาแก้แพ้เพื่อบรรเทาอาการ แล้วก็หยุดไม่ได้เพราะหยุดปุ๊บอาการกำเริบคนไข้เป็นหนักก็ไม่เป็นไรเราสามารถเจาะเลือดตรวจเขาเรียกว่าบัตรเทส ค่ะ มันจะเป็นการตรวจหา specific IgE ต่อสารก่อภูมิแพ้แต่ละชนิด ค่ะ เราก็จะมีตั้งแต่ตรวจเป็นตัวตรวจเป็นกลุ่ม หรือตรวจเป็นแพ็กเกจเป็นพาเนลใหญ่ๆ10 20 30 40 หรือจนกระทั่ง295 ตัว เป็นภูมิแพ้ต้องตรวจ IgE เราไม่ตรวจ IgG ค่ะ อันนี้จะเป็นคำตอบที่การตรวจเชิงลึกได้ว่าเขาแพ้หรือไม่แพ้ ถ้าอันนี้เป็นการตรวจเบื้องต้น กรณีที่เด็กแพ้อาหารหรือว่าแพ้รุนแรงที่ไม่ทราบสาเหตุหรือว่าแพ้ยาหรืออะไรบางอย่างทำไมบางครั้งทานอาหารนี้ได้บางครั้งทานอาหารนี้ไม่ได้เราทำสกินเทสหรือเราเจาะเลือดแล้วเขาแพ้จริงไหม ค่ะ ถ้ามันขึ้นโอเคสงสัยจะแพ้ลำดับถัดไปเราอาจจะไปยืนยันว่าแพ้จริงๆหรือเปล่าซึ่งอันเนี้ยเป็นโกลด์สแตนดาร์ด ค่ะ เราเรียกว่าการทำ challenge test อ่า ถ้าทำโดยการกินเราเรียก oral food challenge test ค่ะ หรือว่า oral drug challenge test ค่ะ แต่ถ้าทำโดยการฉีดยาเป็น drug provocative challenge test อะไรอย่างเงี้ย คุณหมอจะเป็นคนเลือกว่าอะไรเหมาะสมที่สุด ทีนี้มันจะมีอีกอันหนึ่งคือทำเทสก็ไม่ขึ้นเจาะเลือดก็ไม่ขึ้น มีด้วยอย่างนั้นแบบนั้น มี อ่า แต่คนไข้ยังแพ้อยู่ ค่ะ อันเนี้ยแหละค่ะที่คุณคิดบอกว่าเชิงลึกก็คือทุกอย่างต้องจบด้วยการ challenge test ค่ะ การ challenge test เราก็จะต้องมีการเตรียมคนไข้ก่อนว่าเขาเหมาะสมที่จะ challenge แบบใด อ่า อันเนี้ยจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดเป็น gold standard เลย เมื่อสักครู่นะคะคุณหมอได้บอกกับพวกเราเนอะว่าจริงๆแล้วมันก็จะมีหลักการง่ายๆในการทำเทสอยู่ อืม ซึ่งกิ๊บอยากจะขอสอบถามคุณหมอนิดนึงค่ะว่าระหว่างสกินเทสนะคะกับบลัดเทสเนี่ยจริงๆแล้วมันมีความแตกต่างกันอย่างไรคะ จริงๆ แล้วก็ไม่ได้ต่างอะไรเลยค่ะเพราะว่าเราก็หาว่าเขามี IgE ต่อสารก่อภูมิแพ้ที่เขาแพ้เนี่ยจริงหรือไม่ ค่ะ เพียงแต่ว่าข้อได้เปรียบเสียเปรียบแต่ละอันเนี่ยไม่เท่ากันอย่างสกินเทสเนี่ยถ้าทานยามาบริเวณที่จะทำเทสมีปัญหาเราก็ทำไม่ได้เราก็ต้องเรียกไปบัตรเทสส่วนบัตรเทสเนี่ยก็โอเคทำได้ทุกสภาวะเลยป่วยเมื่อไหร่อยากทำก็ทำไม่ต้องงดยาผิวหนังเยินแค่ไหนก็ทำได้ แต่ข้อเสียเปรียบของเขาก็คืออาจจะราคาสูงกว่าสกินเทสสักนิดหนึ่ง กิ๊บเห็นด้วยกับทางคุณหมอเป็นอย่างมากนะคะ เมื่อเราวินิจฉัยหาสาเหตุแล้วนั่นจะนำมาซึ่งการวางแผนดูแลเพื่อการรักษาที่เหมาะสมต่อไปค่ะ วัคซีนนะคะในปี 2026 นี้นะคะมีนวัตกรรมหรือว่ามีตัวไหนที่เป็นตัวอัปเดตบ้างคะในปัจจุบัน คอนเซปต์แรกที่เรายึดถือเสมอก็คือว่าโรคใดที่วัคซีนป้องกันได้ กรุณาฉีดวัคซีนค่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ทำให้เราไม่ป่วยนะคะเป้าหมายสูงสุดของการฉีดวัคซีนก็คือ 1. ไม่ป่วย 2. ลดความรุนแรงของโรคนะคะแล้วก็ลดอัตราการเสียชีวิตวัคซีนใหม่ๆในปัจจุบันเนี่ยก็พยายามเพ่งเล็งไปจากตรงนั้นเยอะแยะไข้หวัดใหญ่สมัยเนี้ยปัจจุบันก็เราอาจจะเห็นว่าฉีดแล้วยังติดเชื้ออยู่แต่คุณเห็นไหมคะคนที่ฉีดเนี่ย ค่ะ คนที่ไม่ฉีดความรุนแรงมันต่างกันเย นี่ อะ ไงอันนี้เป็นนัยยะสำคัญนะคะอาจจะติดได้ อาจ อาจ จะ จะ ติ ติ ด ดเชื้อได้แต่ แต่ ค ว่าว ามรุนแรงไม่เท่ากัน ใช่ ค่ะ ความสูญเสียทางเศรษฐกิจการเรียนเสียเวลาหยุดเรียนหยุดงานเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้เลยกับค่าวัคซีนดังนั้นการฉีดวัคซีนเนี่ยแค่ไข้หวัดใหญ่ตัวเดียวเราก็รู้สึกว่าคุ้มค่าละ สอบถามคุณหมอนิดนึงค่ะเนื่องจากว่าในปัจจุบันมีวัคซีนเยอะมากนะนะคะ แล้วมีนวัตกรรมจนถึงปัจจุบันนี้นะสำหรับวัคซีนรวมเกิดขึ้นไหมคะ มีเยอะแยะเลยหลากหลายตัวนะ ค่ะ หลังๆคือโลกเราเนี่ยมัน globalize นะจริงๆมัน beyond globalize ไปละ เพราะว่ามันติดต่อเชื่อมโยงถึงกันอยากจะไปเที่ยวจีนวันนี้ซื้อตั๋วไปได้ละอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีวัคซีนที่แบบมีโรคติดต่อมาทางแบบทางเครื่องบินทางอะไรอย่างเงี้ยข่าวกันอยู่เมื่อสักปลายปีที่แล้วเนี่ยหมอเด็กออกมาแอคชั่นกันนิดนึงก็วัคซีน IPD ก็แอคชั่นเยอะอยู่นะเพราะว่ามันเป็นวัคซีนที่ดีมาก ค่ะ มันป้องกันการติดเชื้อแบคทีเรียชนิดรุนแรงนะแค่เชื้อเนี้ยไปสมองก็แย่ไปปอดก็แย่ติดเชื้อในกระแสเลือดก็แย่ก็จะเป็นพวกวัคซีน IPD นะก็เป็นรวมมีตั้งแต่13 15 20 สายพันธุ์เราก็จะเชิญชวนให้ฉีดคือโรคพวกนี้เป็นโรคของเด็กเล็กเกิดมาปุ๊บ2 4 6 12 ถึง 15 เดือนถ้าฉีดได้ฉีดเลยแต่ถามว่าถ้าฉีดไม่ทัน
ไปฉีดตามหลังได้ไหมได้ฉีดดีกว่าไม่ฉีดเพราะว่าโรคพวกเนี้ยสมองมีอันเดียว โอ้ นะคะ ค่ะ ถ้าติดเชื้อในสมองโอกาสกลับมาเหมือนเดิมมันไม่ถึง 25%ไม่อยากเจอแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยวัคซีนมันดี ค่ะ เขาถึงให้ฉีด ค่ะ เป็น EPI นะวัคซีนตามโปรแกรมเนี่ย ค่ะ และตรงนี้นะคะคุณหมอกำลังจะบอกกับพวกเรานะคะว่าการป้องกันย่อมดีกว่าการรักษานะคะ ลดการสูญเสียนะคะทั้งโอกาสทางเศรษฐกิจรวมไปถึงสุขภาพของลูกหลานของเราค่ะหากเด็กนะคะมีประวัติแพ้ง่ายนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยคุณพ่อคุณแม่หลายคนก็มีความกังวลว่าจะให้ลูกฉีดวัคซีนดีไหมสำหรับโรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรีมีวิธีการในเรื่องของการรองรับในเรื่องความปลอดภัยตรงนี้อย่างไรบ้างคะ เมื่อเรารับเด็กมาฉีดวัคซีนนะคะ ค่ะ เราจะถามเป็นคำถามปกติอยู่แล้ว ค่ะ ต้องถามทุกคนว่ามีประวัติแพ้วัคซีนตัวไหนมาก่อนหรือเปล่า เมื่อเด็กมารับการฉีดวัคซีนที่เราเนี่ยคำถามที่เป็นคำถามที่เราต้องถามเป็นประจำอยู่แล้ว ก็คือมีประวัติแพ้ยาแพ้วัคซีนหรือแพ้อาหารบางชนิดที่จะมีผลต่อการฉีดวัคซีนหรือเปล่า ค่ะ เช่นแพ้ไข่บางคนเนี่ยจะกังวลมากว่าแพ้ไข่เนี่ยสามารถฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้หรือเปล่า นะคะ จริงๆวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตัวใหม่ๆถึงจะเลี้ยงในเซลล์ไข่ไก่ก็จริง แต่ว่าด้วยโปรเซสพิเศษของเขาเนี่ยมันก็จะทำให้ปริมาณไข่ที่ปนเปื้อนเนี่ยมันน้อยมากเลยนะคะนาโนกรัมจนมันแทบจะไม่เกิดอาการอยู่แล้ว แต่ถ้ากรณีที่มีประวัติแพ้วัคซีนชนิดนี้เราจะไปฉีดต่อได้ไหมถ้ามันจำเป็นมันก็มีวิธีทำของ ค่ะ กระบวนการของหมอภูมิแพ้ทำเช่น ค่ะ เราไม่ได้ฉีดตัวเดิมแต่เราจะเลือกวัคซีนตัวเดียวกันแต่ต่างบริษัทต้องทำกรรมวิธีพิเศษก็คือว่าเราอาจจะต้องเอาวัคซีนนั้นน่ะมาสกิดที่ผิวหนัง ค่ะ หรือว่ามาทำให้เจือจางลงแล้วก็ ค่ะ ฉีดเข้าใต้ผิวหนังก่อนแล้วก็ดูปฏิกิริยาถ้าคนไข้ไม่มีอาการแพ้ใดๆเราก็จะทำการฉีดให้แบบเกรดเอฟเช่นเด็กปกติฉีด 0.5 เราอาจจะฉีดแค่ 0.25 ก่อน1 ครั้ง ค่ะ แล้วก็สังเกตอาการ 30 นาที ค่ะ ถ้าไม่มีปัญหาเราก็ฉีดที่เหลืออีก1 ครั้ง แล้วก็สังเกตอาการให้ครบ 30 นาที ถ้าไม่มีปัญหาก็แสดงว่ารับวัคซีนต่างบริษัทได้ ค่ะ เขาอาจจะไม่ได้แพ้ตัววัคซีนหรอกแต่เขาแพ้สารประกอบที่อยู่ในวัคซีนชนิดก่อนหน้า แต่ว่าชนิดอันที่2มันไม่แพ้ก็จะได้ไม่ต้องตัดโอกาสเด็กในการได้รับวัคซีน ค่ะโอ้โหคุณหมอได้คลายความกังวลใจนะคะของผู้ปกครองหลาย ๆ คนเนาะนะคะที่มีความกังวลเหลือเกินว่าลูกเราจะแพ้แล้วจะเป็นอย่างไรต่อนะคะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยระบบในเรื่องของความปลอดภัยเนาะก็มีคือเรียกได้ว่าเป็นสเต็ปเลยนะคะเป็นระบบที่ชัดเจนมาก ๆ เลย ไม่ว่าคุณจะกังวลเราจะมีการตรวจสอบก่อนว่าคุณแพ้อะไรไหมหรือเมื่อเกิดแพ้แล้วนะคะเราจะหาวิธีในเรื่องของการที่จะดูแลแล้วก็ทำการฉีดเข้าไปนะคะภายใต้การดูแลของแพทย์ค่ะสำหรับผู้ปกครองหลาย ๆ ท่านนะคะสังเกตลูกของเราเองนะคะว่ามีอาการไอมีจามมีผื่นขึ้นนะคะ ตรงนี้ค่ะเมื่อลูกเราเป็นแล้วจังหวะไหนหรือว่าจุดไหนนะคะที่เราควรพบแพทย์คะ เป็นหวัดเป็นไอเป็นจามมันจะเป็นโรคติดเชื้อหรือมันจะเป็นภูมิแพ้กันแน่ ใช่ มัน ค่ะ ก็จะอาจจะมีข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆให้ดูเอาไว้เช่น กินไม่ได้ร้องกวนมีถ่ายมีความไม่สบายตัวร่วมอยู่ด้วย แต่เด็กภูมิแพ้เนี่ยไอก็ไอวิ่งเล่นได้ มีน้ำมูกตื่นมาจามชิวๆสายๆหายไปตกเย็นเป็นใหม่อะไรอย่างเงี้ยอาทิตย์หนึ่งอาจจะมามีอาการสัก3 วัน 5 วัน ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องทานยาหรือว่าทานยาแก้แพ้ก็หายไปแต่มันไม่หายสักที ไม่หายค่ะ ไม่หาย ไม่ ทุ หาย ก ค่ะ อาทิตย์เนี่ย อ่า ถ้าอย่างเงี้ยใช่ละให้คิดถึงว่าน่าจะเป็นภูมิแพ้มากกว่าโรคติดเชื้อ สิ่งสำคัญนะคะผู้ปกครองก็ควรสังเกตลูกของเรานะคะว่าเขามีอาการอะไรเป็นอย่างไรแล้วก็เป็นระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ เพื่อให้เรารู้เท่าทันโรคภูมิแพ้แล้วก็ดูแลก่อนป้องกันก่อนค่ะปัจจุบันนะคะมีการเรียกเด็กยุคใหม่นะคะว่าเป็น Gen Alpha กับ Gen Beta นะคะว่าแต่2คำนี้มีที่มาที่ไปคงต้องสอบถามคุณหมอนะคะเพราะว่ากันว่าเด็กในกลุ่มที่เป็นเจนใหม่ๆนี้จะมีความฉลาดขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นค่ะ สำหรับเด็ก Gen Alpha ก็คือเด็กที่เกิดในช่วงสักประมาณปี 2553 ถึง 2568 เด็กกลุ่มนี้จะเป็นเด็กที่เกิดมาพร้อมกับเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับนะเพราะก็เด็กก็เกิดมาพร้อมกับอุปกรณ์หน้าจอ
แกดเจ็ตต่างๆส่วนเด็กเจนเบต้าก็คือเด็กที่เกิดมาสักประมาณปี 2568 เป็นต้นมานะครับนะเด็กกลุ่มนี้เกิดมาพร้อมกับเทคโนโลยี AI นะครับนะเราพบว่าเด็กทั้งสองกลุ่มเนี่ยถูกเรียกว่าเป็นดิจิทัลเจเนอเรชันเพราะว่าเด็กกลุ่มนี้เนี่ยเกิดมาพร้อมกับเทคโนโลยีขั้นสุดเด็กสองกลุ่มถูกคาดหวังจะต้องเป็นเด็กที่มีความฉลาดสติปัญญาดีนะครับนะแก้ไขปัญหาได้เก่งเรียนรู้ได้เร็วพึ่งพาตัวเองได้สูงอันนี้ก็คือข้อดีของเด็กกลุ่มนี้นะครับนะแต่ปัญหาก็คือเด็กกลุ่มนี้ก็ยังมีข้อด้อยอยู่นะครับเพราะว่าจากการที่เด็กได้รับการสนับสนุนจากอุปกรณ์หรือว่าโซลูชันต่างๆอย่างเพียบพร้อมทำให้เด็กกลุ่มนี้เนี่ยแก้ไขปัญหาในชีวิตจริงอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เด็กอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอยู่กับตัวเองมากจนเกินไปใช้ชีวิตอยู่กับหน้าจอมากจนเกินไปแต่ปัญหาก็คือผู้ปกครองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะยังมีความเข้าใจผิดหรือว่าประมาทเกี่ยวกับการที่คิดว่าเด็กที่เป็นดิจิทัลเจเนอเรชันเนี่ยก็คือเด็กจะสามารถอยู่หรือว่าการใช้อุปกรณ์ดิจิทัลเนี่ยในการเลี้ยงดูเด็กตั้งแต่เล็กๆได้เลยซึ่งหมอคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นปัญหาในอนาคตได้ โดยสรุปนะคะคุณหมอกำลังจะบอกกับเราว่าเด็กรุ่นใหม่นะคะมีดิจิทัลสกิลที่ดีแต่ขณะเดียวกันนะคะก็ควรจะดูแลในเรื่องของโซเชียลสกิลนะคะเพื่อให้เด็กรุ่นใหม่นั้นอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุขต่อไปค่ะการเลี้ยงดูเด็กนะคะเจนอัลฟาเจนเบต้าต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรคะหมอชวนคุณพ่อคุณแม่มาลงทุนกับเด็กใน3ด้านนะครับนะด้านแรกก็คือลงทุนในเรื่องของความรู้เราจะไม่เลี้ยงดูเด็กตามสัญชาตญาณหรือว่าตามคำบอกเล่าของคนโบราณเหมือนสมัยก่อนครับนะแหล่งความรู้ที่เราจะหาได้ในการเลี้ยงดูเด็กมีเยอะมากเลยครับสมัยก่อนเราจะใช้วิธีอ่านหนังสือหรือว่าพวกสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆปัจจุบันความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลเด็กเนี่ยมีเยอะแยะมากมายทั้งในอินเทอร์เน็ตทั้งทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆหรือแม้แต่ที่เรามาคุยกันกับคุณกิ๊ฟวันนี้ก็เป็นหนึ่งในองค์ความรู้ที่เราสามารถถ่ายทอดได้คุณพ่อคุณแม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ซึ่งความรู้ต่างๆนะคะคิดว่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยถ้าผู้ปกครองนะคะมีการเซตเป้าหมายนะคะแล้วก็วางแผนองค์ความรู้นะคะเพื่อให้ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของเด็กๆของเรานะคะให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพต่อไปค่ะการลงทุนข้อที่2ก็เป็นการลงทุนในเรื่องของเวลานะครับนะซึ่งการลงทุนเวลาต้องเป็นเวลาคุณภาพ positive parenting time เวลาที่มีคุณภาพเราไม่เน้นปริมาณคุณพ่อคุณแม่ไม่จำเป็นต้องอยู่กับลูกตลอด24ชั่วโมงก็ได้คุณหมอกำลังจะหมายถึงการที่เราในครอบครัวใช้เวลาร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อให้เกิดการมีปฏิสัมพันธ์ในครอบครัวใช่ไหมคะใช่ครับเรื่องเวลาที่มีคุณภาพแล้วเนี่ยในขณะที่ใช้เวลาร่วมกันเนี่ยควรจะเป็นช่วงที่ไร้หรือลดอุปกรณ์หน้าจอเพราะว่าการที่เราทำกิจกรรมร่วมกันโดยมีหน้าจออยู่ด้วยเนี่ยเราไม่ได้สบตากันเราไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กันนะครับนอกจากนั้นก็คือกิจกรรมที่ทำจะเป็นกิจกรรมที่มีการโต้ตอบมีส่วนร่วมแล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นกิจกรรมที่รู้สึกว่าลูกมีความปลอดภัยคุณพ่อคุณแม่ไม่รีบตัดสินลูกไม่จำเป็นต้องบอกว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูกเราอาจจะลองดูว่าเขาทำกิจกรรมแล้วถ้าเกิดเขาผิดพลาดไปคุณพ่อคุณแม่ลองถามเขาสิว่าเขาคิดยังไงหรือว่าเขาจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงบ้างก็จะทำให้ลูกมีความรู้สึกมั่นใจ trust ในคุณพ่อคุณแม่แล้วก็กล้าที่จะเล่าปัญหาหรือว่าข้อคับข้องใจให้คุณพ่อคุณแม่ฟังก็น่าจะเป็นpositive parenting time ที่เหมาะสมค่ะคิดว่าหลายคนให้ความสนใจกับคำนี้ค่ะคุณหมอ deep talk ในครอบครัวคุณหมอคิดอย่างไรกับความเห็นนี้คะ Deep Talk ก็เป็นการที่คุยกันอย่างเปิดใจคุยกันแบบเจาะลึกซึ่งการที่เด็กถ้าคนจะ Deep Talk กับคุณพ่อคุณแม่ได้เด็กต้องมีความเชื่อมีความไว้ใจในคุณพ่อคุณแม่เด็กถึงจะสามารถเอาเรื่องที่อยู่ในก้นบึ้งของจิตใจเด็กออกมาพูดคุยได้พอถึงตอนนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมลูกถึงมีพฤติกรรมแบบนี้ทำไมเขาถึงตัดสินใจแบบนี้เพราะว่าเขามีอะไรที่อยู่ที่ในใจเขาหรือเปล่าซึ่งก็จะทำให้การเข้าใจการแก้ปัญหาไปในทิศทางที่ถูกต้องเพิ่มมากขึ้นใช่ค่ะซึ่งกิ๊บคิดว่าการที่เรามี Deep Talk ในครอบครัวนะคะถือว่าเป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อแพลตฟอร์มต่างๆเข้ามามีบทบาทในชีวิตการพูดคุยกันนะคะนับวันจะน้อยลงแต่ถ้าเรามีความเข้าใจกันมี Deep Talk นะคะทำให้เรามีช่วงเวลาที่เราจะ
เห็นอกเห็นใจเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะออกแบบชีวิตไปด้วยกันค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็การเรียนนะครับนะแต่ยังไงก็ตามในหัวข้อนี้เนี่ยอยากให้คุณพ่อคุณแม่พิจารณาให้เหมาะสมกับสภาพทางครอบครัวของแต่ละบ้านครับ คุณหมอมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ เกี่ยวกับสภาวะการในปัจจุบันที่เด็กมีภาวะติดจอคะ ปัจจุบันเนื่องจากว่าเราอยู่ในยุคของดิจิทัลและก็ AI เทคโนโลยีนะครับนะเราปฏิเสธอุปกรณ์หน้าจอไม่ได้แม้แต่ตัวหมอเองหมอก็ยังต้องใช้อุปกรณ์หน้าจออยู่เพราะนั่นก็คืออุปกรณ์หน้าจอไม่ใช่ผู้ร้ายเสมอไปหมอคิดว่าขึ้นอยู่กับเวลาที่เหมาะสม แล้วก็เนื้อหาที่เหมาะสมมากกว่าในเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุสักประมาณ5 ปี ค่ะ สมองของเขาเนี่ยจะมีการเพิ่มจำนวนของเซลล์ประสาทขึ้นมาอย่างเยอะมากเป็น ค่ะ ล้านเซลล์ซึ่งตัวเซลล์สมองเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นหน่วยการเรียนรู้มันก็คือถ้าเกิดว่าสมองมีการพัฒนาที่ดีที่เพิ่มปริมาณเซลล์สมองเพิ่มมากขึ้นมันก็คือในอนาคตการเรียนรู้ของเขาสติปัญญาของเขาการควบคุมตัวเองของเขาก็จะทำได้ดีตามไปด้วย ค่ะ จากการศึกษาพบว่าเด็กที่อยู่กับหน้าจอนานๆเซลล์สมอง ค่ะ ถูกทำลาย โอ้จริงเหรอคะ พอถูกทำลายแล้วเนี่ยจำนวนเซลล์สมองลดลงมันก็คือในอนาคตก็ตรงไปตรงมามีผลต่อเรื่องของภาษา ค่ะ พูดช้า โอ้ค่ะ ควบคุมตัวเองไม่ได้ ค่ะ พฤติกรรมรุนแรง ค่ะ แล้วก็ในสุดท้ายก็คือส่งผลต่อเรื่องของ IQ แล้วก็ EF function ค่ะ ครับ ค่ะโอ้อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆนะคะ ซึ่งในบางครั้งนะคะวิจารณญาณของเด็กในการที่เขาดูแพลตฟอร์มหรือว่าดูจอเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีมากพอในการตัดสิน อาจจะเกิดพฤติกรรมในเรื่องของการเรียนแบบในสิ่งที่ผิดๆก็ได้ใช่ไหมคะ ใช่ครับเพราะว่าเด็กเนี่ยยังไม่มีวิจารณญาณในการ ค่ะ แยกแยะว่าเนื้อหาไหนเหมาะสม ค่ะ ในการเรียนแบบหรือว่าในการทำตาม เพราะการที่เราให้อุปกรณ์หน้าจอกับเด็กสักคนหนึ่งเนี่ยนั่นหมายความว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยกำลังเอาโลกใบใหญ่ ที่เปิดประตูแบบอิสระเลยนะครับนะ ค่ะ ให้เด็กดู ค่ะ ซึ่งในประตูนั้นเนี่ยมีทั้งข้อมูลที่ทั้งดีและไม่ดี ค่ะ จุดเสียก็คือข้อมูลไม่ดีเนี่ยเด็กเรียนรู้ได้ง่าย ค่ะ ก๊อปปี้ได้ง่าย ค่ะ มันก็คือผมคิดว่าเนื้อหาก็มีส่วนสำคัญ ค่ะ ในการที่จะทำให้เด็กที่ใช้หน้าจอเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราได้เห็นถึงความสำคัญนะคะของทั้งเวลาแล้วก็เนื้อหาในการที่เราจะให้กับลูกของเรานะคะ เพื่อให้ลูกของเราเนี่ยได้เติบโตแล้วก็มีศักยภาพในการใช้ชีวิตต่อไปค่ะสำหรับเวลาเราเห็นแล้วนะคะว่ามีความสำคัญตรงนี้คุณหมอแนะนำเรื่องของสกรีนไทม์อย่างไรคะ โอเคหมอเลี้ยงเป็นข้อๆให้เข้าใจง่ายดังนี้นะครับนะก็คือ 1 อายุที่เหมาะสม ค่ะ นะครับนะเด็กตั้งแต่0 ถึง 2 ปี ไม่ควรใช้อุปกรณ์หน้าจอเลย ค่ะ นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นวิดีโอคอลกับ ค่ะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย อันนั้นพอไหว ค่ะ แต่ถ้าเกิดจะให้อยู่กับหน้าจอเลยอันนี้ ไม่แนะนำ ไม่แนะนำเลยครับนะ ค่ะ แล้วก็เด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี ไม่ควรใช้สื่อโซเชียลมีเดีย ค่ะ นะครับนะส่วนเวลาที่เหมาะสมก็คือในเด็ก 2-5 ขวบนะครับนะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าจำเป็นที่จะต้องใช้อุปกรณ์หน้าจอ วันหนึ่งไม่ควรจะเกิน 1 ชั่วโมง นะครับนะ เห็ไหมค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดอายุมากกว่านั้นก็วันหนึ่งไม่ควรจะเกินสักวัน2 ชั่วโมง ค่ะ แต่ว่าต้องเป็น2 ชั่วโมงที่ไม่ต่อเนื่อง ค่ะ ต้องแบ่งเป็น ค่ะ ช่วงนะครับนะ ค่ะ ข้อที่ 3 ก็คือลักษณะการใช้งาน ค่ะ อุปกรณ์หน้าจอเนี่ยถ้าเกิดดีที่สุดคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วย ค่ะ ใช้ไปกับลูกด้วย ให้คำแนะนำ จะได้มีการพูดคุยว่าโอเค อันนี้เป็นเนื้อหาที่ดีหรือว่าไม่ดี ถ้าเกิดว่ามีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นลูกจะแก้ไขปัญหายังไง ลูกคิดยังไงเมื่อ ค่ะ เห็นแบบนี้ ดี แล้ว มาก อะไร อันนี้ ที่เรา ดี ควรที่จะทำหรือว่าไม่ทำ ค่ะ กับทั้งกับตัวเองแล้วก็ผู้อื่น ค่ะ นอกจากนั้นลักษณะของสื่อที่ดูที่ใช้ก็มีส่วนสำคัญ สื่อสำหรับเด็กก็คือควรที่จะเป็นสื่อสำหรับเด็กจริง ค่ะ ๆ เป็นสื่อที่มีคุณภาพ ไม่มีเนื้อหารุนแรง ค่ะ แล้วก็ไม่ได้เป็นสื่อที่มีการเปลี่ยนภาพอย่างเร็วๆนะครับนะนอกจากนั้นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของกฎกติกาในการใช้สื่อนะครับนะอย่างที่ผมคุยไปก่อนหน้านี้แล้วก็คือต้องมีการกำหนดเวลา แล้วก็อาจจะต้องมีข้อแลกเปลี่ยน เช่น
ถ้าเกิดลูกทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณพ่อคุณแม่ถึงจะอนุญาตให้ใช้หน้าจอ เป็น complimentary เล็ก ใช่ ๆ ครับ ค่ะ ถ้าเกิดว่าทำตามกฎกติกามารยาทได้ ลูกได้ใช้ต่อในวันถัดไป ค่ะ ถ้าเกิดว่าวันนี้เตือนครั้งที่1ยังไม่หยุดครั้งที่2ยังไม่เก็บครั้งที่3มันก็คือวันนี้หน้าจอโดนยึดนะ ค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้งดเล่น ค่ะ เพราะว่าไม่ทำตามกฎ ค่ะ แต่ถ้าเกิดทำตามกฎได้พรุ่งนี้หนูยังได้ใช้เหมือนเดิม ค่ะ นะครับนอกจากนั้นก็คือคุณพ่อคุณแม่ควรที่จะเป็นต้นแบบในการใช้สื่อหน้าจอ ค่ะ นะครับเพราะถ้าเกิดเราบอกว่าไม่ให้ลูกใช้หน้าจอ แต่คุณพ่อคุณแม่เปิดตลอดไถฟีดตลอดมันก็คือเด็กเขาก็ก๊อปปี้ ค่ะ แล้วเราจะบอกลูกได้ไงว่าไม่ให้ใช้สื่อหน้าจอในขณะที่เรายังใช้สื่อหน้าจอให้ลูกเห็นอยู่นะครับมันก็คือถ้าเป็นไปได้กลับมาบ้านอยู่กับลูกใช้เวลาร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกัน ถ้าเกิดต้องใช้หน้าจอก็ใช้ร่วมกัน นอกเหนือจากเวลาหน้าจอแล้วควรจะเป็นเวลาเป็น positive parenting time ที่เคยคุยกันไว้ ค่ะ นะครับ โอ้โห กิฟชื่นชมคุณหมอมากๆเลยกับแนวคิดตรงนี้นะคะ เพราะว่าทำให้เราเนี่ยบริหารจัดการนะเวลาคุณภาพกับลูกได้อย่างเหมาะสม โดยเฉพาะในยุคที่เรียกได้ว่าเป็น digital disruption แบบนี้ค่ะ ในมุมมองของคุณหมอด้านพัฒนาการนะคะคุณหมอมีข้อแนะนำสำหรับ Kid Care Blueprint อย่างไรคะ โอเคในความคิดเห็นของผมก็คือ Kid Care Blueprint เนี่ยผม back to basic ครับ ค่ะ ก็คืออย่างที่เรารู้ว่าเป้าหมายของเราก็คือเก่ง ดีมีสุข ค่ะ คุณไหมครับเหมือนคำขวัญวันเด็กไหมครับ เหมือนค่ะ เหมือนครับนะครับแต่ว่าเป็นคำที่มี impact นะครับนะ ค่ะ เพราะว่าคำว่าเก่งของหมอนี่หมายถึงว่าอันแรกก็คือเก่งเรียน ค่ะ ไม่ใช่เรียนเก่งนะครับนะเด็กไม่จำเป็นต้องสอบได้ที่1ไม่จำเป็นต้องได้ 4.00 แต่ว่าเขาจะต้องเก่งที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่เข้ามาในชีวิตเขานะครับ ใช่ นะ ค่ะ สามารถเอาไปแอพพลายกับชีวิตประจำวันได้ ค่ะ นะครับนะนอกจากนั้นก็คือเก่งเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตการปรับตัว เพราะว่าเด็กที่จะอยู่รอดในสังคมปัจจุบันบอกว่า IQ อย่างเดียวไม่รอด ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ต้อง EQ ค่ะ ต้อง EF ซึ่งพวกนี้ก็คือการเก่งในการใช้ชีวิตการปรับตัว เด็กถึงจะอยู่รอดได้ ส่วนดีก็คือสุขภาพดี ค่ะ เพราะเด็กที่มีสุขภาพดีไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกาย สุขภาพใจก็จะส่งผลต่อร่างกาย ค่ะ ทำให้เขามีพัฒนาการที่เหมาะสม มีพฤติกรรมที่เหมาะสม แล้วก็สุดท้ายก็คือมีสุข ค่ะ หมออยากให้เด็กทุกคนมีความสุข ค่ะ เมื่อเด็กทุกคนมีความสุขแล้วครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ก็มีความสุขด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่าครอบครัวซึ่งเป็นหน่วยที่ย่อยที่สุดของสังคมมีสุข สังคมก็มีความสุขประเทศชาติก็มีสุขครับ โอ้โห เป็นการสรุปนะคะที่สวยงดงามแล้วก็สร้างสรรค์มากๆนะคะ เด็กยุคใหม่นะคะ เราจะต้องเติบโตไปพร้อมกันและที่สำคัญเราอย่าคิดว่าเด็กจะเติบโตอย่างเดียวนะ ผู้ใหญ่ของเราเนี่ยจะต้องเติบโตไปพร้อมกับเขาเราต้องเข้าใจแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงนะตัวเรานะคะเพื่อให้เกิดพัฒนาการไปพร้อมกันกับลูกของเราเช่นกันค่ะ ที่โรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรี ออกแบบเจอร์นี่การดูแลตั้งแต่ก้าวแรกที่ลูกเกิดจนถึงวัยรุ่น ทุกช่วงวัยมีความต้องการที่ต่างกัน การตรวจสุขภาพที่นี่จึงไม่ใช่แค่การตรวจตามเช็คลิสต์แต่เป็นการประเมินแบบองค์รวม ทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจและวิถีชีวิต หลายครอบครัวนะคะคิดว่าอาการสมาธิสั้นพูดได้ช้านะคะ ตรงนี้เมื่อโตขึ้นจะหายขึ้นเองนะคะ แล้วอาการแบบไหนนะคะที่คุณพ่อคุณแม่นะคะควรสังเกตลูกว่าถึงจุดแล้วค่ะที่จะต้องมาประเมินพัฒนาการค่ะ สิ่งที่สำคัญนะคะที่จะต้องสังเกตนะคะก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องดูว่าเด็กเนี่ยค่ะมีพัฒนาการที่สอดคล้องตามช่วงวัยหรือเปล่าค่ะอย่างเช่นเด็กบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาของพัฒนาการด้านภาษานะคะที่อาจจะล่าช้ากว่าวัยเนาะหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการปรับตัวในการเข้าสังคมค่ะรวมถึงน้องๆบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสมาธิเนาะการควบคุมอารมณ์นะคะที่อาจจะส่งผลให้เป็นปัญหาในห้องเรียนได้ค่ะซึ่งการที่พาเด็กๆเนี่ยมาพบกับนักกิจกรรมบำบัดเร็วนะคะก็จะทำให้ได้รับการตรวจประเมินที่รวดเร็วเนาะรู้ปัญหาเร็วแล้วก็แก้ไขได้เร็วค่ะใช่เพราะว่าในช่วงเด็กที่เขายังวัยเล็กอะค่ะสมองเขาก็จะมีความยืดหยุ่นแล้วก็สามารถพัฒนาได้ดีกว่าในวัยที่เขาโตแล้วค่ะ ค่ะ ซึ่งสัญญาณเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่นะคะควรจะใส่ใจแล้วก็สังเกตอาการของลูกอยู่เสมอเนอะเพราะว่าการที่เรา
รู้ก่อนแล้วก็ดูแลลูกของเราก่อนเนี่ยก็ย่อมมีผลที่ดีกว่านะคะเพราะว่าอย่างที่ทางคุณครูได้เล่าให้ฟังว่าส่งผลต่อในเรื่องของสมองโดยตรงโดยเฉพาะวัยเริ่มต้นของเขาค่ะการประเมินพัฒนาการของที่นี่นะคะแตกต่างจากการเรียนพิเศษทั่วๆไปอย่างไรคะ ค่ะก็สำหรับกิจกรรมบำบัดนะคะเราจะไม่ได้มองเพียงของแค่เรื่องการเรียนเพียงอย่างเดียวค่ะแต่ว่าเราจะมองเป็นองค์ประกอบโดยรวมค่ะว่าเราจะทำยังไงให้เด็กหนึ่งคนเนี่ยสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้เนาะรวมถึงใช้ชีวิตที่โรงเรียนได้ค่ะโดยการประเมินของเราเนี่ยจะเป็นในลักษณะของ play based assessment นะคะหรือว่าการประเมินผ่านการเล่นค่ะเพื่อให้เด็กๆเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายนะคะแล้วก็สามารถแสดงความสามารถแล้วก็ศักยภาพได้อย่างเต็มที่ค่ะจากนั้นนักกิจกรรมบำบัดเนี่ยก็จะทำการวิเคราะห์กิจกรรมนะคะแล้วก็ออกแบบกิจกรรมมาให้เหมาะสมกับน้องๆแต่ละคนค่ะค่ะในเรื่องของการประเมินนะคะพัฒนาการตรงนี้แบบ personalize นะจริงๆแล้วกิ๊มมองว่าเป็นข้อดีมากๆเลยเพราะสามารถทำให้เรารู้ทั้งจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนนะคะเพื่อพัฒนาศักยภาพของลูกเราได้ต่อไปค่ะคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนนะคะก็อาจจะมีความกังวลว่าถ้าเอาลูกมาประเมินพัฒนาการหรือว่าฝึกพัฒนาการจะทำให้เด็กเนี่ยรู้สึกกดดันนะคะหรือว่ารู้สึกแตกต่างจากคนอื่นไหมตรงนี้ในมุมมองของคุณครูเป็นอย่างไรคะจริงๆแล้วเนี่ยการที่พาเด็กๆเนี่ยมาพบกับนักกิจกรรมบำบัดนะคะไม่จำเป็นจะเป็นเด็กที่มีปัญหาเสมอไปนะคะแต่ว่าเด็กๆทั่วไปเนี่ยก็สามารถมาพบกับนักกิจกรรมบำบัดได้ค่ะเพื่อที่เด็กๆเนี่ยจะได้ประเมินเนาะดูว่าพัฒนาการของเขาเนี่ยเหมาะสมตามช่วงวัยไหมเนาะหรือว่ามีความสามารถหรือว่าทักษะอะไรที่โดดเด่นค่ะรวมถึงมีทักษะตรงไหนที่ควรจะได้รับการส่งเสริมด้วยค่ะจริงๆแล้วนะคะเด็กแต่ละท่านนะคะก็มีวิถีชีวิตนะคะแล้วก็มีจังหวะของชีวิตที่แตกต่างกันการที่เราสนับสนุนนะคะพัฒนาการที่เหมาะสมในแต่ละช่วงวัยแล้วก็เหมาะสมแต่ละบุคคลนะคะก็จะสามารถเป็นบันไดเพื่อให้เขาเนี่ยเติบโตได้อย่างมีคุณภาพค่ะกิจกรรมที่1นะคะก็จะเป็นลักษณะของกิจกรรมฐานเนาะเราจะทำภารกิจก็คือนี่กระโดดไปตามฐานนี้นะแล้วก็ขึ้นเดินทรงตัวขึ้นไปข้างบนนะครับจากนั้นให้หนูหยิบลูกบอลแล้วก็คานลอดอุโมงค์มายืนต้นจุดสีแดงแล้วก็โยนแยกสีใส่ตะกร้าให้คุณครูทำจนหมดเลยดูซิว่าเอเทนจะสามารถทำภารกิจได้จนสำเร็จไหมโอเคไหมพร้อมไหมครับเริ่มได้เลยครับผมกิจกรรมนี้เราก็จะดูในเรื่องของการทำตามขั้นตอนนะคะดูว่าน้องเอเทนเนี่ยสามารถจดจำขั้นตอนได้ไหมนะคะรวมถึงในเรื่องของการควบคุมตัวเองเนาะดูว่าในระหว่างที่ทำกิจกรรมเนี่ยมีการควบคุมตัวเองเป็นยังไงบ้างในเรื่องของการเคลื่อนไหวอาจจะเร็วไปหรือว่าช้าไปเนาะหรือว่าสามารถเคลื่อนไหวได้ตามที่แบบตั้งใจดีหรือเปล่าเนี่ยค่ะใช่ก็เมื่อกี้ลองได้ทำแล้วเนาะก็คือน้องเอเทนทำได้ยอดเยี่ยมมากนะคะจดจำขั้นตอนได้ดีมากเลยค่ะก็อาจจะมีนิดนึงก็คือในเรื่องของความเร็วเนาะอาจจะค่อนข้างเคลื่อนไหวเร็วเนาะก็เลยทำให้เหมือนบางครั้งเวลาที่ทำอะไรก็จะค่อนข้างรีบก็อาจจะมีแบบเสี่ยงในเรื่องของแบบอันตรายนิดหน่อยเนี่ยค่ะใช่ต่อไปนะคะก็จะเป็นการดูในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดเล็กเนาะครูให้น้องเอเทนหยิบเป็นหมุดตัวเล็กๆอะค่ะที่กระดานแล้วก็น้องเอเทนก็ทำได้ดีค่ะคุณแม่ก็คือน้องสามารถใช้มือหยิบจับได้คล่องแคล่วเนาะแล้วก็ให้เขาแยกสีด้วยก็คือดูในเรื่องของสมาธิด้วยเหมือนกันค่ะก็คือน้องก็สามารถจดจ่อในงานเนาะแล้วก็ทำงานออกมาได้สำเร็จค่ะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการประเมินในเรื่องของการรับรู้ทางสายตาเนาะก็คือผ่านการที่น้องเนี่ยต่อบล็อกตามแบบของคุณครูค่ะใช่คุณครูก็จะเหมือนวางบล็อกเอาไว้เนาะให้เป็นในรูปแบบที่มีความซับซ้อนเล็กน้อยเนาะก็คือมีตำแหน่งบนล่างหน้าหลังนี้ค่ะให้น้องเขาสังเกตแล้วก็ทำตามอันนี้เอเทนทำได้เยี่ยมมากเลยค่ะก็คือทำได้ถูกต้องแล้วก็เร็วมากเลยโอ้โหเก่งจังค่ะสุดท้ายแล้วคุณครูอยากเห็นเอเทนเขียนตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนคุณครูสอนให้เขียนหนังสือแล้วใช่ไหมเขียนเป็นเรื่องเลยไหมตอนนี้แต่งประโยคก็แต่งอยู่ใช่ไหมไหนขอดูหน่อยสุดท้ายแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการประเมินเรื่องการเขียนนะคะให้น้องเขียนชื่อเนาะเขียนเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ให้เขาลองแต่งประโยคค่ะใช่ก็ตัวหนังสือสวยมากเลยใช่เยี่ยมมากแล้วก็เขียนเนาะอยู่ในบรรทัดได้ค่ะตัวหนังสือช่องระยะห่างก็ค่อนข้างจะพอดีเนาะก็ถือว่าในเรื่องของการเขียนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่อาจจะปรับในเรื่องของ
position เนาะท่านั่ง ค่ะ ในการเขียนนิดหน่อยเพราะเห็นว่าน้องจะค่อนข้างก้มเขียนค่อนข้างเยอะแล้วก็เหมือนเอียงกระดาษเยอะ แล้วทางคุณครูมีข้อแนะนำเพื่อให้เขาเนี่ยกลับไปดูแลทางด้านพัฒนาการของตัวเองที่บ้านไหมคะ ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าของน้องเอเทนเนาะคุณครูก็อาจจะอยากแนะนำในเรื่องของกิจกรรมเพิ่มเติมที่ช่วยเสริมในเรื่องของสมาธิแล้วก็การควบคุมตัวเองค่ะ ค่ะ ใช่ก็คืออาจจะให้เขาเล่นกิจกรรมที่คล้ายๆเป็นลักษณะของกิจกรรมฐานแบบนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะ ที่เน้นให้เด็กเนี่ยได้มีการทำตามเป้าหมายแล้วก็ฝึกควบคุมตัวเองเนาะอย่างเช่นการเดินรอยเท้าค่ะ ค่ะ การเดินสะพานเนาะห ค่ะ รือว่าการยืนแล้วก็โยนลูกบอลอย่างเนี่ยค่ะ อ่า กะระยะกะแรงใช่ก็จะช่วยให้น้องเนี่ยสามารถควบคุมตัวเองได้ดี แล้วก็มีสมาธิดี แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการเรียนในห้องเรียนได้ด้วยค่ะ โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยจริง ๆ แล้ว อันนี้ไม่จำเพาะกับ A10 นะ กิจกรรมที่คุณครูบอกเนี่ยในเรื่องของการที่ให้เด็กโฟกัส ค่ะ นะคะ ให้เด็กรู้จักจดจ่อนะ ค่ะ ควบคุมตัวเองได้เนี่ยก็จำเป็นสำหรับเด็กๆ ใช่ ทุกคน เด็ก เนาะ ๆทุก สำหรับ คนเล กาย ร ค่ะ ฝึกนะ ใช่ แล้วก็สามารถทำได้ที่บ้านด้วย ใช่ค่ะ สุดท้ายแล้วสิ่งที่พ่อแม่ทุกคนต้องการ ไม่ใช่แค่ลูกที่ไม่ป่วย แต่คือลูกที่เติบโตอย่างมีความสุข แข็งแรง ทั้งกายและใจ Modern Parenting ไม่ใช่การทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ แต่คือการเลือกสิ่งที่เหมาะสมที่สุดให้กับลูกของเรา ของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้ลูกได้ ไม่ใช่แค่ความสำเร็จในอนาคต แต่คือพื้นฐานสุขภาพที่แข็งแรง และความมั่นคงทางอารมณ์ ให้โรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรี เป็นพาร์ทเนอร์ที่คุณไว้วางใจ เพื่อให้เราเติบโตไปพร้อมกับครอบครัวของคุณ